ทักเมื่อเรื่อยๆแต่ก็ยังบ่เมื่อยตามหาแค่อยู่บ่หูว่าจะเกิดแล้วไปคนของใจจะไปอยู่ใส่ผู้รู้บอกว่าผู้ใดก็ได้แค่อายได้แค่ผู้เขียนหลายอยู่พอจะผู้ขีดตัวเชฟก็บ่เชฟเชฟนั้นเชฟหลายถ้าแม่นโรคร้ายตายแล้วบ่ต้องกลัวส่วนคนคนแน่ให้เขายอมใส่คิดว่าก็มีใจไปหาผัวแต่ถึงก็ละได้โลไอ้คนโง่